3 สัญญาณอันตรายเสี่ยงโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะหลายๆคนอาจจะเคยสังเกตตัวเองว่ามีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเป็นฟองนะคะอันนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือว่าเรียกว่าไตอักเสบนั่นเองนะคะซึ่งมันจะมีอาการเด่นๆอยู่3อย่างที่จะให้พวกเราเช็คนะคะว่าเราเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วนะคะอาการที่ 1อาการปัสสาวะเป็นฟองนะคะเป็นฟองละเอียดคล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่นนะคะทุกคน2มีอาการปัสสาวะปนเลือดนะคะหรือว่าปัสสาวะมีเลือดปนนั่นเองอาจจะเป็นสีน้ำล้างเนื้อหรืออาจจะมีริ่มเลือดปนออกมานะคะและอันที่3สังเกตรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตัวบวมๆอาจจะหน้าบวมหรือว่าขาบวมทั้ง2ข้างนะคะใครมีอาการใดอาการหนึ่งนะพี่การแนะนำเลยไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลและตรวจปัสสาวะด่วนเลยนะคะ